ไหมพอแล้วแต่พูดถึงว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าก่อนที่สองคนนี้จะมาเล่นคู่กันเขาเคยเจอกันเมื่อ10 ปีที่แล้วเขาเคยเจอกันมาก่อนจะมาแล้วหรอและที่สำคัญคือพอเขากลับมาเจอกันปุ๊บฝั่งคุณพี่ของเราชมน้องทันทีเลยว่าหล่อคือยังไงเล่าซิใช่เขาเป็นคนหล่อใช่จากภายนอกก่อนนะเขาเป็นคนหล่อหน้าเหมือนจันเจ้าเนี่ยเด็กกับผมชอบดูจันเจ้ามากผมชอบดูจันเจ้าแล้วผมก็แบบคิดว่าเปรียบเทียบระหว่างจันเจ้ากับปาวุ้นจิ้นใครหล่อกันผมคิดว่าปาวุ้นจิ้นถ้าตอนหนุ่มๆน่าจะหล่อมากแล้วผมเห็นโปรครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเขาเหมือนจันเจ้าเหมือนไหมล่ะเหมือนไหมครับเหมือนค่ะเหมือนนะแต่พอผมรู้จักเขานานๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาน่าจะเหมือนปาวุ้นจิ้นตอนหนุ่มๆอ๋อแล้วไปเคยดูตอนไหนว่าปาวุ้นจิ้นตอนหนุ่มผมเสิร์ชเน็ตอันนี้อิมเมจไม่เคยเสิร์ชเนี่ยคือคนที่แสดงเป็นปาวุ้นจิ้นตอนหนุ่มๆเขาก็จะมีหน้าตาคมมากแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่ผิวเข้มๆแล้วก็มีความคมเท่แต่มันจะเป็นยุคสมัยก่อนนะครับแล้วผมชอบอะไรที่วินเทจอยู่แล้วจะบอกว่าหน้าผมวินเทจหน้าวินเทจไม่เท่าน้องหนูหรอกค่ะวิญญาณนึกเหมือนกันนะโนนี่ก็เหมือนนะเหมือนในขันสังไคฟงเลยนะเหมือนเลยเนี่ยเหมือนตัวไหนเครื่องประหารหัวสุนัขดีค่ะจะหอนให้ฟังโอเคมาพูดถึงกันต่อกับเรื่องนี้การทำงานร่วมกันเป็นยังไงกันบ้างเล่ากันเลยเพราะว่าเรื่องนี้ต้องมีบู๊ใช่ไหมฝั่งนี้บู๊ฝั่งนู้นมีบู๊บ้างไหมบอกไม่ได้บอกไม่ได้กระซิบได้ไหมก็ไม่ได้โอเคไม่ได้นะฝั่งนั้นรอลุ้นอีก3 EP แต่ฝั่งนี้เห็นว่าไหลหลุดกันเลยยังไง2 คนก็คือเหมือนพี่มายเขาไม่เคยแอคชั่นมาก่อนแล้วตอนนั้นพอเริ่มทำก็แบบเกิดการพลาดนิดนึงแล้วเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่ามันคือการถ่ายไพลอตเทเลอร์นานมากแล้วปีกว่ามันก็ไม่เคยอย่างที่โปบอกแล้ว ด้วยความที่ว่าเราอยากได้ภาพสวยเป็นลองเทคมันก็เป็นการทำซ้ำๆ10 กว่ารอบในตอนเช้าแล้วเป็นล้างมันเป็นซีนแรกมันต้องบอกว่าประสบการณ์ไม่เยอะการยืดเส้นหรือเมมโมรี่ของกล้ามเนื้อมันไม่เยอะมันก็ผิดจังหวะว่าเขาตีเข้ามาทั้งนิดแล้วมันมีข้อต่อหนึ่งตรงนี้ครับมันก็แต่คือตอนนั้นแล้วเห็นว่าพอหลุดแล้วถ่ายต่อไหมไม่แน่ใจว่าเคลื่อนหรือหลุดแต่ว่าเขาก็มากักเข้าไปพอดีว่ามันเป็นซีนรู้สึกจะซีนแรกของผม10 โมงถ่ายเงี้ยแล้วเราก็รันยาวให้เสร็จ3 ทุ่ม4 ทุ่มวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ไปพบแพทย์หรอคะอย่างนั้นมันต้องถ่ายแต่หลังจากนั้นก็ลองดูสัก2-3 วันว่าไปดีไหมแต่ว่าไม่ไปดีกว่าไม่ไปดีกว่าโอเคอันนั้นคืออุบัติเหตุเนาะแล้วโปมีไหมอุบัติเหตุของผมไม่ค่อยมีเพราะว่าแบบเรามีโอกาสได้แบบเล่นปูมาเยอะมากๆเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าอะไรที่มันจะเกิดโอกาสพลาดได้บ้างเราก็เตรียมตัวมาก่อนแต่อุบัติเหตุไม่ค่อยเกิดไม่ได้อยากเกิดอุบัติเหตุรักยังไงหนูว่าชอบสักเลิฟซีนทำไมชงเก่งจังอ่ะเราเกิดร้านกาแฟอยากฟังฉากแบบนั้นอ่ะคือแบบฉากเลิฟซีนเอาตรงว่าแบบนี่เรื่องแรกเพราะว่าอาโปเองก็บอกว่ากดดันไม่ใช่กดดันเล่นวายนะกดดันว่ากลัวจะทำเรื่องแรกของเขาได้ไม่ดีอย่างเงี้ยแบบยังไงอ่ะคือโปอ่ะแบบคือโปเคยเล่นเรื่องแรกแล้วเราทำพาร์ทของเราได้ไม่ค่อยประทับใจมันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบโหวันนั้นถ้าเราทำอย่างนี้งั้นวันนี้มันเป็นเรื่องแรกของเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำให้เขามีความสุขแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้าวันนั้นไม่ได้ไปเจอพี่ซานิกที่รายการซาวด์เช็คเนี้ยเขาก็คงไม่ได้รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกเขาอะไรแต่ว่าพี่ซานิใช่ว่าแบบจะทำไงคือสมมติถ้าเราเจอนักแสดงใหม่เราควรจะ handle หรือช่วยเขายังไงได้บ้างอะไรซึ่งพอพี่ซานิเขาพูดมาพี่มายเขาแบบเป็นไงบ้างตอนนั้นก็ไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็แปลกใจแล้วก็รู้สึกดีใจคือเขาก็จริงๆเขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้วเขาก็โฟกัสกับสิ่งที่ทำข้างหน้าได้ดีแล้วเราก็เป็นห่วงคนรอบข้างณเวลานั้นก็คือเราอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกแปลกใจเพราะเขาไม่เคยบอกทั้งที่มันเจอกันมานานเนาะนั่นแหละเขาเคมีเขาเข้ากันไปยังไงยังไม่รู้ยังไงฉากเฮลิคอปเตอร์เห็นว่าเขารู้สึกจริงดีรู้สึกใจเต้นรัวๆเลยครับก็ดูไปด้วยไม่ถึงฉันตัดไม่ถึงต้องบอกว่าด้วยตอนเนี้ยคินกับพอชคือรักกันแบบดูดดื่มคือแบบมันเกินคำว่าปานจะเกินกินแล้วเพราะมันเกินกินไปหลายรอบแล้ว
แล้วความรู้สึกของผมที่เป็นคินณเวลานั้นคือทุกอย่างที่พอสมีความสุข ทุกอย่างที่พอสแววตาเขาเปล่งประกายคือมันสิ่งที่คินเขามีความสุข แล้วผมในฐานะคินณเวลานั้น ผมก็รู้สึกแบบนั้น มันก็พลั่งพรูออกมาผมก็เลยรู้สึกเยอะเพราะว่าตอนนั้นคือ on the top อยู่ข้างบนด้วยอาโปล่ะมีรู้สึกจริงบ้างไหมแบบ โอ้อยากรู้เหมือนกันนะ ก็รู้สึกจริงทุกครั้งครับแบบว่าในทุกๆซีนเรารู้สึกจริงทุกครั้งในฐานะตัวละครนะครับซึ่งคืออย่างซีนเนี้ยคือโปรู้สึกว่าคนที่ได้ดูก็จะมีความสุขตามไปกับตัวละครเนี่ยเพราะเชื่อว่าแบบการที่ได้มีความรู้สึกโรแมนติกบนแบบว่าบนเครื่องบินท่ามกลางแบบวิวเมืองเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นความฝันของใครหลายๆคน ใช่ ไม่แบบแล้วคุณแทนคุณเหรอคะแบบมีฉากเลิฟซีนไหมคะแบบในเรื่องอย่างเงี้ยหนูก็อยากรู้เหมือนกัน คือแทนคุณนะตอนนี้นี่ยังไม่ได้มีคู่อะไรเงี้ยครับ